ซากปรักหักพังโบราณสถานและโบสถ์เป็นสถานที่ที่สามารถย้ำเตือนเราถึงการมีอยู่และวิวัฒนาการอันรุ่งโรจน์ของอารยธรรมและวัฒนธรรมที่มีรากฐานมาจากหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ได้เป็นอย่างดีและยังเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นถึงการมีอยู่ของประเพณีขนบธรรมเนียมและความเชื่อของชาวคริสเตียนในยุคแรกด้วยเหตุนี้โบสถ์จึงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างหาที่สุดไม่ได้ทั้งในด้านวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมในวันนี้อับดุลไททูบเลยจะขอบอกเล่าเรื่องราวของ7โบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกไปติดตามกันครับเที่ยวส่วนตัวไม่จำกัดกำหนดวันเดินทางและงบได้เน้นใช้เวลากับสถานที่ให้อัธลักษณ์ออกแบบเส้นทางเฉพาะคุณโทร 02-047-0083 และ Line @athalux @ARTRALUX อันดับที่ 7 โบสถ์เทรียโบสถ์เทรียเป็นโบสถ์นิกายโรมันคาทอลิกที่เก่าแก่และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนีสร้างมานานกว่า 1,700 ปีโดยสิ่งที่ทำให้โบสถ์แห่งนี้โด่งดังและมีชื่อเสียงนั่นก็คือเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามและประณีตบรรจงผสมผสานทั้งรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์โรมันโกธิกและบาโรกนอกจากนี้ภายในโบสถ์ยังมีห้องโถงที่เอาไว้จัดเก็บงานศิลปะและสมบัติล้ำค่าทางศาสนาเอาไว้มากมายและเมื่อย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 4โบสถ์แห่งนี้ก็เคยถูกใช้เป็นห้องโถงเพื่อใช้รองรับผู้ที่มาขอเข้าเฝ้าจักรพรรดิในช่วงเวลานั้นอย่างจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าโบสถ์นี้มีความสวยงามและสามารถเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศเยอรมนีได้อย่างไร้ข้อกังขาทั้งความสูงของห้องโถงที่สูงถึง33เมตรและยาวถึง67เมตรด้านหนึ่งของเพดานโบสถ์ยังถูกออกแบบให้มีลวดลายในแนวสถาปัตยกรรมแนวบาโรกที่สวยงามส่วนกลางของโบสถ์นั้นสร้างด้วยอิฐโรมันที่ทอดยาวไปจนถึงตามปีกต่างๆของอาคารก่อนที่ภายหลังโบสถ์จะถูกทำการบูรณะอยู่อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ศตวรรษที่ 17เป็นต้นมานอกจากนี้โบสถ์ยังถูกใช้เป็นพระราชวังของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชก่อนที่จะถูกเปลี่ยนให้เป็นโบสถ์ของชาวคริสเตียนในภายหลังและด้วยสถาปัตยกรรมและอารยธรรมโรมันที่โดดเด่นในปี 1986เมืองเทรียในประเทศเยอรมนีก็ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นเมืองมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกอีกด้วยครับอันดับที่ 6 โบสถ์พระคริสตสมภพโบสถ์พระคริสตสมภพเป็นมหาวิหารที่ตั้งอยู่ในเมืองเบธเลเฮมในรัฐปาเลสไตน์โดยจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ 1และจักรพรรดินีเฮเลนาพระมารดาของจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ 1ได้โปรดให้สร้างมหาวิหารนี้ขึ้นในปีค.ศ. 326แล้วเสร็จในปี 565ทำให้โบสถ์นี้เป็นหนึ่งในคริสตจักรที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่มีการใช้งานมาเป็นเวลานานอีกทั้งยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสำหรับชาวคริสเตียนและชาวอิสลามอีกด้วยเพราะชาวคริสเตียนนั้นเชื่อกันว่าโบสถ์แห่งนี้เป็นสถานที่ประสูติของพระเยซูคริสต์โบสถ์พระคริสตสมภพได้ถูกใช้งานร่วมกันระหว่าง4นิกายนั่นก็คือนิกายโรมันคาทอลิกนิกายอาร์เมเนียนอะพอสโตลิกนิกายรัสเซียนออร์โธดอกซ์และนิกายกรีกออร์โธดอกซ์โดยทั้ง4นิกายนี้ได้ยึดถือตามหลัก Status Quo of the Holy Site ที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยสุลต่านออสมันที่3ของออตโตมันนอกจากนี้โบสถ์นี้ยังแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากที่โบสถ์ถูกบูรณะเลยเพราะการซ่อมแซมและการตกแต่งเพิ่มเติมหลายอย่างนั้นก็เกิดขึ้นภายใต้ความตั้งใจที่จะคงความเป็นเหมือนเดิมของโบสถ์เอาไว้ให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของโบสถ์ที่หลงเหลือมาจากยุคสงครามครูเสดผนังโมเสกหอระฆังและภาพวาดต่างๆมากมายและด้วยสถาปัตยกรรมที่แสนสวยงามและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของโบสถ์แห่งนี้ทำให้องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนโบสถ์แห่งนี้ให้เป็นมรดกแห่งแรกในดินแดนปาเลสไตน์และในปัจจุบันโบสถ์แห่งนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เป็นมรดกโลกที่กำลังตกอยู่ในภาวะอันตรายอีกด้วยอันดับที่ 5 โบสถ์มาซาคริสต์โบสถ์มาซาคริสต์เป็นหนึ่งในโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองมาลูลาที่เดียวในโลกที่พูดภาษาของพระเยซูในประเทศซีเรียโดยโบสถ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 4โดยตั้งใจให้โบสถ์นี้มาแทนวิหารโรมันที่เคยตั้งอยู่ก่อนหน้าและคนสร้างก็ตั้งใจให้โบสถ์แห่งนี้มีการผสมผสานองค์ประกอบต่างๆของสถาปัตยกรรมไบแซนไทน์เข้ามาด้วยโดยตัวโบสถ์จะมีแผนผังแบบเรียบง่ายมีทางเดิน2ทางและทางเดินที่ถูกขั้นตรงกลางเอาไว้ด้วยเสาขนาดใหญ่
ภายในตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์และธรรมิกชนนอกจากนี้ยังมีห้องใต้ดินที่เป็นที่เก็บรักษาอัฐิของเซนต์ซาคิสนักบุญที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวคริสเตียนสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะเขาได้ถูกสังหารลงระหว่างที่จักรพรรดิไดอาคลีเชียนได้ทำการกดขี่ข่มเหงชาวคริสเตียนและนักบุญเซนต์ซาคิสก็ได้สละชีพของตัวเองเพื่อปกป้องชาวคริสเตียนและอัฐิของลูกชายของเขาเอาไว้อีกด้วยทำให้โบสถ์แห่งนี้กลายเป็นคริสตจักรที่มีชื่อเสียงของชาวคริสเตียนที่มักจะหลั่งไหลมาในวันที่9กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันฉลองของนักบุญเซนต์ซาคิสนั่นเองครับอันดับที่4โบสถ์เอ็ดเมซินโบสถ์เอ็ดเมซินเป็นคริสตจักรที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองวากาซาพัทในประเทศอาร์เมเนียและยังเป็นโบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐที่เก่าแก่ที่สุดในโลกถูกสร้างขึ้นในระหว่างปีค.ศ. 301 ถึง 303 โดยนักบุญผู้อุปถัมภ์ของประเทศอาร์เมเนียอย่างเกเกอรีดิอิลูมิเนเตอร์ตามคำสั่งของศาสนาคริสต์ของประเทศด้วยความหวังที่ว่าจะให้โบสถ์นี้กลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนผ่านจากศาสนานอกรีดมาเป็นศาสนาคริสต์เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของศาสนาคริสต์ที่มีอำนาจเหนือลัทธินอกศาสนาเนื่องจากในตอนนั้นประเทศอาร์เมเนียเป็นประเทศแรกที่ถูกนับว่าเป็นประเทศคริสเตียนแห่งแรกของโลกด้วยเหตุนี้โบสถ์นี้จึงถูกสร้างขึ้นเหนือซากปรักหักพังของวิหารนอกรีดและนอกจากโบสถ์จะเป็นทั้งอนุสาวรีย์ทางสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์แล้วโบสถ์นี้ก็ยังเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวอาร์เมเนียอีกด้วยก่อนที่ในปัจจุบันโบสถ์จะถูกเปลี่ยนมาสำหรับใช้งานเป็นสำนักงานใหญ่ของโบสถ์อาร์เมเนียในภายหลังอันดับที่3โบสถ์อะควาบาโบสถ์อะควาบาในเมืองอะควาบาประเทศจอร์แดนเป็นโบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่3ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกโดยโบสถ์นี้ถูกซ่อนเอาไว้นานถึง 2,000 ปีก่อนที่จะถูกค้นพบในปี 1998 ซึ่งในระหว่างการขุดค้นทีมสำรวจก็ได้พบไม้กางเขนสีทองโคมไฟแก้วโครงกระดูกมากกว่า200ศพและเหรียญมากมายที่อยู่ในกล่องเก็บของทำให้ทีมนักสำรวจเชื่อว่าโบสถ์แห่งนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นในช่วงระหว่างปีค.ศ. 293 ถึงปี 303 เนื่องจากโบสถ์อะควาบานั้นมีลักษณะคล้ายกับโบสถ์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอียิปต์ในช่วงยุคสมัยนั้นโบสถ์อะควาบามีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ทั้งโครงสร้างแบบฐานรากการวางทิศทางของโบสถ์ให้หันไปทางตะวันออกนอกจากนี้ผู้คนยังเชื่อกันว่าบริเวณที่ตั้งรอบนอกของโบสถ์แห่งนี้ยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้คริสตจักรรอดพ้นจากการทำลายล้างจากการกดขี่ข่มเหงครั้งใหญ่ของชาวคริสต์ที่จักรพรรดิไดอาคลีเชียนเป็นผู้สั่งการในช่วงปีค.ศ. 302 ถึง 311 อีกด้วยอันดับที่2โบสถ์เมกิดโดโบสถ์เมกิดโดเป็นโบสถ์ที่ตั้งอยู่ในเมืองเทลเมกิดโดในประเทศอิสราเอลโบสถ์นี้เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศอิสราเอลเนื่องจากเรื่องราวการค้นพบของโบสถ์นี้เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากโดยซากของโบสถ์ถูกพบอยู่ภายในบริเวณของเรือนจำสมัยใหม่และนักโทษเป็นคนที่ค้นพบโบสถ์แห่งนี้เป็นคนแรกในปี 2005 หลังจากนั้นทีมนักโบราณคดีจึงได้เข้าไปทำการขุดค้นเพิ่มเติมและได้ค้นพบเบาะแสและข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับโบสถ์นี้เพิ่มเติมอีกภายหลังและเมื่ออ้างอิงจากการค้นพบก็พบว่าโบสถ์นี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่3ในช่วงเวลาหลาย10ปีก่อนที่ศาสนาคริสต์จะได้รับการรับรองภายในของโบสถ์ถูกตกแต่งด้วยผนังโมเสกที่กินพื้นที่ไปถึง600ตารางฟุตและจากจารึกภายในโบสถ์ก็ได้พบว่ามีการระบุถึงเจ้าหน้าที่ชาวโรมันที่มีชื่อว่าไกอานัสโดยในจารึกได้ระบุเอาไว้ว่าไกอานัสได้ใช้เงินส่วนตัวของเขาเพื่อสร้างโมเสกที่จะใช้ในการตกแต่งโบสถ์ขึ้นมาและหลังจากนั้นโบสถ์ก็ถูกทำลายลงในช่วงกดขี่ข่มเหงครั้งใหญ่ของชาวคริสต์ของจักรพรรดิไดอาคลีเชียนโบสถ์ดูรายูโรโปสโบสถ์ดูรายูโรโปในเมืองดูรายูโรโปสประเทศซีเรียเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่มีการบันทึกเอาไว้ในขณะนี้โดยโบสถ์นี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงปี 235 และมีความเชื่อว่าก่อนที่โบสถ์นี้จะถูกเปลี่ยนมาเป็นคริสตจักรโบสถ์นี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยส่วนตัวของผู้คนมาก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นโบสถ์ในช่วงเวลาระหว่างปีค.ศ. 233 ถึงปี 256 โบสถ์แห่งนี้ถูกค้นพบอยู่ในซากปรักหักพังแต่ว่าทีมนักโบราณคดีก็ได้ทำการขุดโบสถ์นี้ขึ้นมาในสภาพสมบูรณ์ในช่วงปี 1920 ถึง 1930 โบสถ์ดูรายูโรโปสถูกตกแต่งด้วยภาพเฟรสโกที่มีภาพของดาวิดและโกลิอัท
ภาพของอดัมและอีวาและภาพของพระเยซูคริสต์ที่ทำการรักษาผู้ป่วยและเดินบนน้ำทำให้สถาปัตยกรรมของโบสถ์นี้ได้กลายมาเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของศิลปะและสถาปัตยกรรมของชาวคริสเตียนยุคก่อนที่ช่วยให้คนรุ่นหลังได้รู้เกี่ยวกับบริบททางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของพวกเขาได้เป็นอย่างดีและทีมนักโบราณคดีก็คาดว่าโบสถ์แห่งนี้ถูกฝังเอาไว้เพื่อป้องกันการถูกล้อมโดยชาวเปอร์เซียก่อนที่โบสถ์จะถูกค้นพบในภายหลังครับ